ครับสวัสดีครับวันนี้เชฟพามาดูงานโกเบลโก้งานขุดลอกนาครับโกเบลโก้อริยะนี่คันนี้นานได้เห็นทีครับในคันนี้ไม่แน่ใจว่าเคยถ่ายหรือยังเพราะว่าอยู่เขตมันปวดเรานี่นะครับบางทีก็ลืมๆหน่อยโอ้แต่ก็ดินสวยครับนี่ดูครับหน้าดินได้เทน่าจะทำเป็นดินเกษตรครับนี่ดูขุดหมดแล้วครับทางนี้ก็หน้าดินครับเปิดท้ายเลยครับนี่ระบายความร้อนจานดาวเทียมเลยข้างหลังโอ้กระจกครับว่าแต่จานดาวเทียมงานดินมานี่ไม่มีรถดำครับช่วงนี้เห็นแต่เด็กโหดุนเลยครับนี่งานคนเดียวเลยครับน่าจะโกยไปเป็นตรงนั้นน่าจะโกยเป็นคันนาแบบทางเดินครับคันนาด้วยทางเข้าด้วยครับที่จะได้ทำแบบนี้เลยครับเป็นนาแล้วก็เกษตรผสมผสานดูดีครับวันนี้ก็เด็ดตรงหัวแล้วยังไม่ไรเท่าไหร่ทำเป็นคันสระก็ไม่แน่ใจครับเอาไปวางตรงฝั่งหน้าเปิดกระจกเลยครับโกเบลโก้งานดีเหลือเกินครับนี่น่าจะอาจจะเป็นสวนของเจ้าของเองก็ได้ครับนี่เอาไมโครลุยเลยครับช่วงนี้คลิปก็หายากหน่อยทดสอบถ่ายจากโทรศัพท์ดูครับว่าภาพจะคมชัดไหมวิดีโอเก็บถ่ายไปลงครับมองจากกล้องแล้วภาพสวยครับตอนไปลงเรนเดอร์ไม่แน่ใจครับการโลกนาครับเดียวน่าจะทำทั้งวันอยู่นี่เลยครับถ้าได้แต่แบ็คโฮเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าทางเป็นทางทำใหม่ครับน่าจะยังเข้าไม่ได้ดินยังไม่แน่นครับไม่แน่ใจทำอะไรครับเพราะว่าเอาไปวางติดขอบทางฝั่งนู้นเลยครับนี่จะขุดสระตรงนี้ดูมุมหนึ่งดูมุมนี้ครับกองบริเวณนี้จะมากองบริเวณนี้ครับนี่ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางแล้วครับโซนนี้ก็น่าจะขุดเป็นสระนะครับคิดว่านะครับสันนิษฐานไปเองก่อนครับอยากได้สวนทำสวนแบบนี้จังเลยข้างๆก็น่าจะเป็นที่ปลูกปาล์มต้นปาล์มนะครับน่าจะใช่ครับกำลังเกิดสวยเลยครับเสมอกันเลยครับได้ดินนี้ไปปลูกต้นไม้ก็เป็นหน้าดินถมปลูกต้นไม้สวยเลยดูครับ ด
3ไม่มีครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นทำทางใหญ่ๆไว้เข้าเลยคือตัดสวยมากครับบรรยากาศสวยหลายวันแล้วครับมีโอกาสดีๆได้นักออกแบบสวนมาอยู่ใต้คอมเมนต์เชฟนี่แต่กลัวจะปิดความจริงครับใต้คอมเมนต์รับจัดสวนนี่อยากได้สวนแนวเชิงเกษตรนะครับแบบสวยด้วยกินได้ด้วยอะไรทำนองเนี่ยไม่รู้จะอะไรกันยังไงเพราะว่าถ้าปลูกเองก็จะรกๆหน่อยครับพวกแนวเกษตรที่ปลูกเองก็จะอย่างแรกที่ปลูกก็คงจะเป็นกล้วยแหละครับดูเดี๋ยวหลังจากทำงานจุดนี้เสร็จเดี๋ยวชิดๆจะประมาณอีก4-5 เดือนนานมาถ่ายดูอีกรอบหนึ่งนะว่าจะเป็นแบบไหนจะเป็นนาหรือเป็นไร่จะเป็นสวนทำไมเพราะว่าแปลนดีเหลือเกินแปลนสวยครับลอกหน้าดินไปเรื่อยๆก่อนครับงานโทเบลโก้135 SR อ่านตามสติ๊กเกอร์นะครับนี่ยี่ห้อรถ เดี๋ยวพลาดการใดบอกด้วยครับว่าเชฟจะอ่านตามสติ๊กเกอร์เอาครับว่าให้พี่น้องที่รับชมได้ร่วมแสดงความคิดเห็นครับเพราะว่าน่าจะมีผู้รู้มากกว่าเชฟเยอะเลยจากนี้ไปถึงคันนานู่นเลยยาวไปยาวไปในที่แบบนี้บริเวณในชุมชนนี่โอ้ยอันนี้มันอยู่นอกๆครับบริเวณชุมชนพันนาครับจะดูดีเลยครับมันเป็นแบบแนวเรียนร้านหรือร้านกาแฟอะไรเงี้ยผ่านด้วยครับเห็นอย่างนี้ติดถนนดำครับนี่ข้างๆนั้นปลูกอะไรเนาะปลูกรั้วเดี๋ยวจะไปลอกแบบอยู่ เห็นสวนเขาสวยๆไม่ได้ครับนี่ชอบอยากเรียนแบบครับไปปลูกที่หนึ่งไปเกิดครับต้นไม้เก็บเพราะว่ามันได้รดน้ำปลูกแล้วก็ปลูกทิ้งไว้นะครับไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดดูให้เชฟด้วยนะครับคลิปถ่ายคลิปก็จะมีอีกครับไงลองเข้าไปรับชมดูครับ